ขามีขาแม่ไอ้ขโมยขาเห็นไอ้ขโมยหัวเข็นไอ้ขเห็นหัวคุยชนชาดาปรีจันไรปู่ย่าตายายกูบอกไว้อย่าไว้ใจไอ้ขเห็นจันไรขามีขาแม่ไอ้ขโมยขาเห็นไอ้ขโมยหัวเข็นไอ้ขเห็นหัวคุยใบยงใบโบถุดไทยเยอะจนไว้ลูกหลานไทยอย่าได้ไว้ใจไอ้พวกขเห็นจันไร no shame จนฉันนำมึง no claim จนฉันนำมึง no shame only know how to claim no claim claim bodyมึง no claim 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 body you no brain come and really have no shame only want to be claim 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 everything hun many claim everything อีมันนี่มึงเหมือนเมาอี he didn't know how to be still wanna be อีเปรียลูกอีบุญก็รับเปรียชอบก็เปียประเพณีอีมันนี่มึงหยุดเที่ย I don't wanna fuck your